สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราทำในเรื่องของคลิปเกี่ยวกับการสอนทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับเป็นคอร์สเรียนเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับวันนี้นะครับเราก็จะแตกนะครับเพลย์ลิสต์ออกมาอีกอันนึงนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่น้อยกว่าการทำตัว Joomla เลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการใช้งาน Page Builder CK นะครับเพราะว่าจากที่ผมบอกไปตัว Page Builder CK เป็น extension หนึ่งที่เรียกได้ว่าช่วยในการทำข้อมูลให้กับเพื่อนๆให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นผมจึงคิดว่าเราควรที่จะเข้าใจนะครับหลักการใช้งานเขารวมถึงนะครับขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่เราจะนำเจ้า Page Builder CK เนี่ยมาใช้งานให้อย่างถูกต้องนะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Page Builder CK ซึ่งเป็นคลิปแรกนะครับ EP 1 ของ Page Builder CK กันโอเคครับวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของ Page Builder CK มาแนะนำเบื้องต้นก่อนว่า Page Builder CK คืออะไรนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่า2 extension หลักที่เราติดตั้งหลังจากที่เราติดตั้งตัว Joomla นะครับนั่นก็คือ JCE กับ Page Builder CK เมื่อเราติดตั้ง Page Builder CK มาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับมาที่ Component นะครับจากนั้นมาที่เมนู Page Builder CK แบบนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาใน Page Builder CK เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นมีรายการเมนูด้านข้างนะครับแล้วก็ยังไม่มีรายการของตัว Page Builder CK ในส่วนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ในส่วนของ Component Page Builder CK ในส่วนนี้เนี่ยในปกติเราจะใช้ส่วนนี้ในการสร้างแม่แบบนะครับหรือว่ารูปแบบต้นแบบให้กับการนำไปแสดงผลหรือว่านำไปใช้ในคอนเทนต์นะครับดังนั้นเราสามารถสร้าง New นะครับคลิก New นะครับซึ่งจะเป็น Page Builder CK ตั้งแต่แรกเลยนะครับให้เราสามารถสร้างรูปแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่เราต้องการนะครับจากนั้นทำการเซฟก็จะได้รูปแบบอยู่ในรายการนี้เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับแต่ให้ทราบไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาสู่ในส่วนของ Component แล้วก็ Page Builder CK ในส่วนนี้เนี่ยหรือ Page Library เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแม่แบบนะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ย Page Builder CK สามารถสร้างตัวเองในเมนูได้แต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อเขาทำงานภายใต้คอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ยเขาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปสร้างในเมนูนะครับทำให้สามารถที่จะดึงเขาผ่านทางเมนูที่เป็นแบบ article ได้เลยนะครับดังนั้นในส่วน Page Builder CK Library หรือตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเหมือนต้นแบบนะครับให้เราดึงรูปแบบไปใช้งานใน article ต่างๆได้นะครับโอเคทีนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดในส่วนของหน้านี้ก็คือในเรื่องของ Option นะครับ Option เนี่ยให้เราคลิกที่ Option ทางด้านนี้นะครับคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเป็น General Option ของ Page Builder CK ซึ่ง ตัว Page Builder CK เขาจะมีการอัปโหลดนะครับรูปตัว Image นะครับโฟลเดอร์ของเขาซึ่งเราก็ default แบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของตัวโฟลเดอร์ Path เนี่ยนะครับเราก็กำหนดตามเขาได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเรื่องของการโหลดฟอนต์นะครับหมายความว่าเวลาเขาใช้พวกไอคอนต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะโหลดฟอนต์เรื่องหรือมีการใช้งานเรื่องไอคอนใน Page Builder CK เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องเป็น yes นะครับแต่ว่าข้อเสียของการโหลดฟอนต์เนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้เว็บเนี่ยหนืดขึ้นนิดนึงนะครับจากที่ผมได้ลองใช้มาแต่ว่าถ้าเราต้องใช้ฟอนต์เรื่องของไอคอนเนี่ยก็ยังไงเราก็ต้อง yes ไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของ fix เนี่ย fix with content เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นกำหนดความกว้างนะครับพื้นฐานของการกำหนดเรื่องความกว้างของตัว content นะครับอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันมันมีการปรับในเรื่องของหน้า editor อีกแล้วอยู่แล้วนะครับส่วนตัวใน enable need row นี่หมายความว่าต้องการให้เราสามารถที่จะสร้าง row sub row เนี่ยเข้าไปในคอลัมน์นั้นได้ไหมนะครับถ้าเราตอบ yes เนี่ยเราจะสามารถสร้าง row ซ้อน row ได้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเราเป็น no เนี่ยเราก็จะไม่สามารถสร้าง row ซ้อน row ได้แต่ว่าการสร้าง row ซ้อน row เนี่ยมันจะทำให้การ edit หรือแก้ไข row ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่า row มันจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นโดย default เขาจึงเป็นno ไว้ก่อนนะครับto tip นี่ก็ yes ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ image path fix อันนี้เราใช้ no ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ color path ก็คือเป็นสีเริ่มต้นนะครับเวลาเราจะเลือก color ใน editor ของตัวในตัว edit ของelement ต่างๆของตัว page builder นะครับenable font end เนี่ยก็คือหมายความว่าสามารถแก้ไขผ่าน font end ได้ไหมเราก็ตอบเป็น yes ได้ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของ responsive เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตแนวนอนแท็บเล็ตแนวตั้งนะครับเป็นโมบายแนวนอนโมบายแนวตั้งก็แล้วแต่นะครับให้เราสามารถปรับตรงนี้ได้แต่ว่าจริงๆเราก็ใช้ค่าพื้นฐานของเขาให้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปปรับในส่วนนี้นะครับ
การ optimize เนี่ยจริงๆก็เหมือนกับว่าเป็นการบีบอัด CSS ไฟล์ซึ่งจะทำให้ตัวpage builder เนี่ยเขาเรียกว่ามีขนาดที่เล็กลงนะครับแต่ปัญหาคือในกรณีถ้าเกิดว่าเราบีบอัดไปเนี่ยมันจะมีบางครั้งที่ row หรือ column หรือ class ที่เราบีบอัดมันอาจจะทำให้ layout เพี้ยนได้นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆตอบเป็น yes แล้วลองไปทำดูเนี่ยแล้วไม่มีปัญหาก็โอเคแต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยตรงนี้ก็ควรเป็น no ไว้นะครับ image lazy load เนี่ยก็คือเป็นการใช้ฟังก์ชันโหลดแบบเหมือนทำให้การโหลดภาพเนี่ยมันสมูทขึ้นนะครับก็จะเลือกเป็น yes ก็ได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกเมื่อมันมี lazy load เนี่ยมันก็จะทำให้มีสคริปต์เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นการโหลดเพจในบางส่วนบางเรื่องก็อาจจะมีความช้าลงบ้างนะครับโดย default ก็เป็น no ไว้ก่อนก็ได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นintegration ตัวนี้นะครับในหัวข้อแรกเนี่ยโฟกัส page builder ck ก็คือถ้าเราตอบเป็น yes เนี่ยเวลาเราไป new ที่ article นะครับก็จะถูกโหลดเป็น page builder ck ทันทีนะครับแต่ถ้าเราเป็น no เนี่ยก็จะเป็น article ธรรมดาเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสมมุติว่าเรามาที่ article แบบนี้โดยปกติเนี่ยถ้าเรา new นะครับเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการทำ article แบบนี้นะครับถ้าเราต้องการทำ page builder เราก็กด switch to page builder แบบนี้แล้วก็ตอบโอเครูปแบบของตัว article ก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเรากลับมาที่ page builder ck ใหม่แล้วเรามาที่ตรงโฟกัสตรงนี้เป็น yes นะครับแล้วตอบ save หมายความว่าเวลาเรามาที่ article เนี่ยพอเรา new เนี่ยคราวนี้เนี่ยมันจะวิ่งเข้า page builder ck โดยตรงนะครับไม่ต้องมา switch นะครับซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลของเพื่อนๆว่าต้องการใช้เป็นแบบ page builder ck ทั้งหมดหรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมเคยบอกนะข้อมูลจริงๆหรือคอนเทนต์จริงๆมันไม่ได้มีแบบเดียวมันมี2แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นข้อมูลแบบข่าวสารทั่วไปนะครับไอแบบเนี้ยเราใช้เป็นอีดิเตอร์ธรรมดาดีกว่าแต่ถ้าข้อมูลที่เป็นแบบหน้าเฉพาะเช่นเกี่ยวกับเราติดต่อเราเซอร์วิสแบบเนี้ยก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็น page builder ck เพื่อสร้างความสวยงามของเนื้อหานะครับโอเคผมก็กลับมาที่ page builder ck ก่อนอีกทีนึง option นะครับก็กลับมาเป็น no เหมือนเดิมนะโอเคผมก็ทำการเซฟต่อมานะครับเรื่องของ third party ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของเจ้า DJ catalog อันนี้เราก็เป็น no ไว้เพราะเราก็คงไม่ได้ใช้ในส่วนนี้นะครับ permission ก็ไม่ได้ไปปรับอะไรของเรื่องการเข้าถึงอยู่แล้วนะครับดังนั้นตัว option ของตัว page builder ck จริงๆเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ปรับอะไรของเขามากนะครับใช้ค่า default เริ่มต้นไปก่อนก็ได้ให้เราลองทำข้อมูลนะครับในเรื่องของตัว page builder ck ก่อนว่ามันโอเคไหมจะเป็นต้องมาปรับในส่วนนี้ไหมนะครับโอเคทีนี้เบื้องต้นในเรื่องของ option ของ page builder ck เนี่ยผมก็อธิบายแล้วนะครับต่อมานะครับผมจะแนะนำว่าการใช้ page builder ck เนี่ยมันเป็นการทำงานภายใต้คอนเทนต์นะครับนะครับก็คือเป็นการทำงานภายใต้คอนเทนต์อย่างนี้นะครับแล้วก็ new อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปจากนั้นถ้าต้องการใช้เราก็ switch to page builder ck ถูกไหมครับเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบที่เราสามารถสร้างจาก page builder ck ตาม element นะครับต่างๆที่เราเห็นที่page builder ck ให้ไว้นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละelement อีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกให้ฟังก็คือว่านอกเหนือจาก article หรือว่า content ที่เราสามารถสร้างเป็น page builder ck ได้แล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ module นะครับ page builder ck นะครับเขาจะ default page builder ck module มาให้ด้วยนะครับดังนั้นเราสามารถจะคลิกเข้าไปใน module นะครับแล้วก็มาที่แท็บ page builder edit ตัวนี้นะครับก็คือสร้างเหมือนกับสร้างตัวที่เป็นคอนเทนต์ได้เลยแต่ตัวนี้จะสามารถมากำหนดแสดงผลในโมดูลต่างๆได้นะครับสมมุติว่าผมใช้หน้าแรกแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมสร้างรูปแบบขึ้นมาผมแบ่งโลอย่างนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นicon text สมมุติอย่างนี้นะครับ3อันโอเคจากนั้นผมกำหนดโมดูลตัวนี้ให้เป็นโชว์นะครับ public แล้วก็มาที่ในส่วน position ผมใช้เป็น left ลองดูอันนี้ได้ไหมเราทำการเซฟจริงๆต้องมีเมนู assessment ด้วยนะครับเลือกเป็น all page ไปก่อนแล้วก็โอเคนะครับจากนั้นมา refresh ดูเห็นไหมครับตัว page builder ck ที่เป็นโมดูลก็จะสามารถแสดงผลนะครับผ่านทางหน้าของเว็บไซต์เราได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับดังนั้นตัวโมดูลเราสามารถดัดแปลงนะครับเอา page builder ck เนี่ยสร้างเป็นข้อมูลอะไรก็ได้นะครับที่เราคิดว่ามีความจำเป็นการแสดงข้อมูลแบบตายตัวนะครับไม่ได้มีการดึงคอนเทนต์จริงๆมันก็ดึงคอนเทนต์ได้เป็นการดึงโมดูลซ้อนโมดูลอีกทีนึงอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยให้รู้ว่า page builder ck มันเป็นโมดูลสามารถที่จะดึงมาได้เหมือนกันนะครับโอเคดังนั้น
นะครับอย่าลืมอย่างที่ผมบอกการใช้เพจ Builder CK นะครับหลักๆนะครับก็คือถ้าในส่วนของ Component เพจ Builder CK ในส่วนนี้จะเป็นการสร้างแม่แบบนะครับการที่เราจะทำเพจ Builder CK นะครับก็คือสามารถทำได้2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น article นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น module นะครับเบื้องต้นนะครับตอนนี้ในส่วนของตัวเมนูไม่มีในเรื่องของเพจ Builder เมื่อก่อนเขามีนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาตัดออกไปแล้วนะครับดังนั้นเราสามารถดึงการแสดงผลของเพจ Builder CK ผ่าน article ได้นะครับและกำหนดการแสดงผลของ module นะครับในตามหน้าต่างๆได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับในเรื่องของเพจ Builder CK หลังจากที่เราติดตั้งมานะครับในเรื่องของการดูส่วน Option นะครับแล้วก็ประเภทของเพจ Builder CK ที่เราสามารถสร้างได้โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำความเข้าใจง่ายๆก่อนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปเพราะว่าอยากจะแยกเป็นแต่ละส่วนให้ชัดเจนจะได้ไม่งงกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนยังไงอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ